เป่าขลุ่ย เสียงเกิดจากการที่แหล่งกำเนิดเสียงเกิดการสั่นทำให้โมเลกุลของอากาศเกิดการสั่นไปด้วยทำให้เกิดเสียงดังขึ้นอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการทดลองของเราจะเป็นยังไงงั้นไปดูบรรทงกับนุ๊กทำการทดลองกันเลยค่ะค่ะเพื่อนๆเราคงรู้กันแล้วนะคะว่าคลื่นเสียงเกิดขึ้นได้ยังไงวันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองเรื่องแก้วน้ำดนตรีค่ะอุปกรณ์ก็จะมีแก้วนะคะที่เป็นรูปร่างแบบนี้แล้วก็มีน้ำเปล่ามาเริ่มดูกันเลยแล้วเราก็จะใช้นิ้วของเรานะคะที่เปียกน้ำวนไปที่ขอบแก้วค่ะจะเห็นได้ว่ามีเสียงเกิดขึ้นนะคะทีนี้เราลองมาลดปริมาณน้ำลงค่ะเสียงที่ได้ก็จะแตกต่างจากเมื่อกี้นะคะงั้นลองเพิ่มปริมาณน้ำให้มันเกือบเต็มแก้วเสียงก็จะแตกต่างไปอีกนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมถึงเกิดเสียงแบบนี้ขึ้นเราไปฟังนุ๊กสรุปกันเลยค่ะจากการทดลองนะครับเมื่อเราเอานิ้วไปถูตรงปากแก้วก็จะทำให้เกิดการสั่นโมเลกุลก็จะสั่นไปด้วยแล้วเมื่อเราเปลี่ยนรูปทรงของแก้วหรือว่าเพิ่มเติมน้ำในแก้วไปก็ทำให้เสียงเปลี่ยนไปด้วยครับ